ครับเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นปลาอะไรเหยื่อเป็นเหยื่อตายเหยื่อตายนะครับมาลุ้นกันนะครับแบบนี้ตัวงานใหญ่เวฟประจำด้ามมันสั้นนั่นน่ะเชือกทับอยู่เราวิ่งอยู่นะครับวิ่งอยู่นะครับสายสลิงไหมปล่อยกดไปตัวขาวๆนะครับอุ้ยโฉมงามเปล่าโอ้ยสุจินใหญ่ครับโอ้ยมาขาวมาเลยสุจินใหญ่ครับยังไงวันนี้เอาละอย่างน้อยก็ได้อัดปลาใหญ่ละวันนี้อย่างน้อยก็ได้อัดปลาใหญ่เลยนะครับเหินเฮ้ยสีคองเหรอไอ้สีคองนี่วะสีคองเหลืองครับโอ้ยสวยงามเลยตัวนี้สวยงามมากๆให้หมุนอีกรอบตัวใหญ่ด้วยนี่ครับสีคองเหลืองนะครับไซส์ใหญ่ยกขึ้นมากวาดเตรียมหน้าน้ำเอาตักซ้อนหัวปึ๊บนี่สีคองครับโอ้โหขอบคุณสำหรับการรับชม